ยูกรีน30 วัตต์3 พอร์ตแกนฟาสต์ชาร์เจอร์ US ปลั๊ก US นะก็จะเป็นปลั๊กประมาณนี้เหมาะสำหรับการพกเดินทางนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันชาร์จได้เยอะวงจรพวกสวิตชิ่งเนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าไอ้แกนเลียมกับซิลิคอนมันคืออะไรเนาะสวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมารีวิวตัวหัวชาร์จตัวใหม่ของบ้านเราครับเป็นยูกรีน30 วัตต์นะครับ3 พอร์ตตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ว่าแกนนะครับแกนมันย่อมาจากแกนเลียมไนไตรเนาะมันจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้ผลิตตัวหม้อแปลงพวกอะแดปเตอร์นะครับข้อดีของมันขนาดมันเล็กมากเลยตัวนี้คือ30 วัตต์นะดูสเปคมันครับมี Type C 2 พอร์ตแล้วก็ Type A พอร์ต1ถ้าเสียบพอร์ตเดียวนี่คือได้สูงสุดที่30 วัตต์แต่ถ้าเสียบ2 พอร์ตหรือ3 พอร์ตพร้อมกันมันก็จะแชร์กันลงมาเนาะถ้าสมมติเสียบ3 พอร์ตพร้อมกันก็อาจจะได้ประมาณสัก 7.5 วัตต์ต่อช่องนะครับโอ้โหเพิ่งรู้ว่าไอตัวที่ชาร์จที่เป็นแกนเลียมนี่มันลดขนาดได้ขนาดนี้เลยนะอย่างตัวนี้30 วัตต์ขนาดเล็กนิดเดียวเลยเทียบกับที่ชาร์จของ MacBook Air นะครับเห็นปะ30 วัตต์เท่ากันนะตัวนี้30 วัตต์ตัวนี้ก็30 วัตต์ตัวนี้ของ Apple MacBook นะครับแต่ข้อเสียตัวนี้คือมันไม่สามารถชาร์จ MacBook ได้แหละถึงวัตต์เท่ากันแต่ว่าน่าจะคนละเทคโนโลยีนะครับตัวนี้ผมลองใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะมันก็โอเคนะครับตอนแรกว่าจะซื้อที่เป็นรุ่นเก่านี่แหละเห็นมันราคาพอๆกันก็เลยลองเทคโนโลยีใหม่ดูดีกว่าตัวนี้10 วัตต์นะขนาดเท่ากันเลยตัวนี้ของ iPad ตัวนี้ของ Ugreen นะครับโมเดลมันชื่ออะไรวะ X515 Ugreen 30 วัตต์3 พอร์ตแกน Fast Charger US ปลั๊ก US นะก็จะเป็นปลั๊กประมาณนี้เหมาะสำหรับการพกเดินทางนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันชาร์จได้เยอะนะครับมันเสียบ Type C แบบเนี้ยใช้ชาร์จพวก iPhone พวก Samsung สมัยใหม่ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีอุปกรณ์ที่เป็นสมัยเก่าเราก็ใช้ Type A แบบเนี้ยเสียบชาร์จได้เหมือนกันนะครับเสียบพร้อมกันได้3 พอร์ตเลยเหมาะสำหรับการเดินทางเห็นเขาบอกว่ามันไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับแกน Infinity Rate Heat ก็คือร้อนน้อยลง High Efficiency ก็คือความสามารถในการถ่ายเทพลังงานการแปลงพลังงานจะดีขึ้นเนาะ Safe Charging Thermal Guard Temperature Control มีชุดควบคุมความร้อนนะครับมันสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์แล้วก็แท็บเล็ตนะไม่สามารถใช้ได้กับเครื่อง MacBook หรือว่าโน้ตบุ๊กเสียดายอยู่มันน่าจะตัวเล็กไปนะถ้าตัวพวก60 วัตต์100 วัตต์อาจจะใช้ได้นะครับตัวนี้30 วัตต์ใช้ไม่ได้ผมลองใช้กับ MacBook Air แล้วเสียบมันไม่ชาร์จนะครับมันขึ้นเป็นไฟเข้าธรรมดาก็จะมี USB-C 1 USB-C 2แล้วก็ USB-A ขนาดเล็กครับเหมาะสำหรับการเดินทางดูสเปคมันคร่าวๆนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ Input 100 ถึง 240 โวลต์ 800 มิลลิแอมป์นะครับ50 ถึง 60 เฮิรตซ์นะครับ USB Type C ก็จะ5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 2.5 แอมป์ 15 โวลต์ 2 แอมป์ 20 โวลต์ 1.5 แอมป์สูงสุดก็คือ30 วัตต์นะครับ Type C คือถ้าเสียบแค่รูเดียวเนี่ยมันจ่ายออกได้30 วัตต์นะครับแต่ว่าถ้าเสียบ2 รูมันก็จะแชร์กันลงมาอาจจะได้ประมาณพอร์ตละ10 วัตต์นะครับ10 วัตต์กว่าๆอะไรประมาณนี้ถ้ายิ่งเสียบ3 พอร์ตพร้อมกันก็ได้ประมาณ 7.5 วัตต์นะครับเนี่ยเขาเรียกว่า total output power 30 วัตต์ max คือมันรวมทั้ง3 พอร์ตนะครับถ้าเสียบแค่พอร์ตเดียวก็คือได้30 วัตต์เต็มที่เลยแพ็กเกจมีแค่นี้ครับตัวก็แค่นี้ลองเทียบกับชาร์จเจอร์ของ iPad นี่เท่ากันเลยนะครับอ้วนหนากว่านิดนึง
ทียบกับตัวที่ชาร์จ MacBook พอๆกันความหนานะครับแต่ว่าความกว้างโอ้โหเนี่ยครับต่างกันเยอะเลยอะ30 วัตต์เท่ากันนะเนี่ย ตัวนี้ของ Sony ที่ชาร์จสมัยเก่าที่ยังเป็นซิลิคอนอยู่ก็ยิ่งใหญ่เลยนะตัวนี้น่าจะ1 แอมป์ของ Sony นานมากแล้วนะครับตัวนี้2 แอมป์แต่ว่าไม่รู้แอมป์เต็มหรือเปล่าได้แถมมากับเครื่องวัดความดันตัวนี้ 2.4 แอมป์ตัวนี้ก็จะเป็นวงจรพวกสวิตชิ่งเนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าไอ้แกนเลียมกับซิลิคอนมันคืออะไรนะปกติของภาคสวิตชิ่งเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นสารกึ่งตัวนำนะครับที่เราใช้มาทำสวิตชิ่งก็อาจจะเป็นพวก IC หรือ MOSFET พวกนี้มันจะเป็นทำมาจากพวกซิลิคอนนะครับที่เอามาเป็นสารกึ่งตัวนำทำหน้าที่เป็นสวิตช์ความถี่สูงนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือมีความร้อนนะความร้อนมันจะสูงนะครับเวลายิ่งเรารีดกระแสสูงๆเนี่ยความร้อนมันก็ต้องมีพวกชุดระบายความร้อนพวกนี้ขึ้นมานะครับมันทำให้มีขนาดที่ใหญ่และหนักนะครับเพราะว่ามันมีการสูญเสียในรูปแบบของความร้อนเพื่อที่จะมาสวิตช์หม้อแปลงตัวนี้ให้ทำงานนะครับแปลงจากไฟ300 โวลต์มาเป็นไฟ5 โวลต์10 โวลต์อะไรที่เราพูดเมื่อกี้นะครับคือมันมีการสูญเสียด้านความร้อนค่อนข้างสูงนะครับที่เทคโนโลยีเก่าก็คือพวกซิลิคอนแม้แต่จะเป็นซิลิคอนที่เป็น MOSFET นะครับหรือว่า IC ต่างๆพวกนี้ก็ทำมาจากซิลิคอนทั้งนั้นนะแต่พอมันมาเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เป็นแกนเลียมมันก็จะลดขนาดได้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาเพิ่งผลิตมาได้ไม่กี่ปีเนาะเกี่ยวกับพวกpower supply นะครับภาค switching power supply เนี่ยมันทำให้ลดขนาดลงได้เยอะเนี่ยพอเทียบกับ switching ตัวแบบเก่ามันก็จะ30 วัตต์เท่ากันก็จริงแต่ว่ามันลดขนาดได้เยอะเลยนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือมันยังแพงอยู่นะครับถ้าเป็นตัวแกลเลียมตัว100 วัตต์อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทเลยนะเท่าที่ลองใช้มาประมาณเดือนกว่าก็ถือว่าโอเคนะครับชาร์จเร็วได้ปกติเร็วพอๆกับตัว30 วัตต์ตัวนี้เลยผมใช้ชาร์จพวก iPhone นะครับตัวนี้หรือบางทีผมก็เอามาชาร์จตัวpower bank นะครับเนี่ยตัวนี้ก็สามารถชาร์จ power bank ได้หรือว่าชาร์จพวกไมลอยต่างๆก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเหมาะสำหรับพวกนั่งเดินทางเนาะเอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆคงไม่ได้ลงลึกถึงเทคโนโลยีนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้รู้ทะลุปุโป่งขนาดนั้นแต่ว่ารู้แค่ว่ามันเอามาแทนพวกสารกึ่งตัวนำพวกนี้แหละที่เป็นซิลิคอนเขาก็แทนด้วยตัวแกลเลียมไนไตรด์นะครับมันก็ประสิทธิภาพมันดีกว่านี่แหละมันก็สามารถทำให้เล็กลงแล้วก็ความร้อนน้อยลงมันก็ไม่มีพวกอะไรล่ะความสูญเสียทางไฟฟ้าเยอะนะครับโอเคประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ